IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับโปรเจคเตอร์อีก1ตัวนะครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์พกพา Ultra HD ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับเป็น High Dynamic Range ก็คือ HDR เป็นโปรเจคเตอร์สำหรับ Home Theater นะครับตัวนี้ก็ใช้งานในบ้านได้น่าจะสะดวกดีนะครับผมเองก็เพิ่งได้รับสินค้ามาจากทางร้านเขาเป็นร้านที่วางขายในแพลตฟอร์มออนไลน์เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่เห็นแล้วรู้สึกว่าน่าใช้นะครับพอเขาติดต่อมาก็ถือโอกาสรับสินค้ามาแนะนำและมาทดสอบด้วยนะครับมาดูกันว่าสินค้าจะเป็นยังไงบ้างซึ่งผมเห็นแล้วนะครับแต่ยังไม่มีแบรนด์นะผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยจะเรียกว่าแบรนด์ยี่ห้ออะไรนะครับเป็นสินค้าที่กำลังมาแรงตอนนี้คนให้ความสำคัญกับโฮมเธียเตอร์การทำงานที่บ้านนะครับก็เลยมีสินค้าประเภทนี้ออกมาตัวนี้ก็ค่อนข้างดูโดดเด่นดีแปลกตาดีนะครับเป็นขนาดเล็กๆโปรเจคเตอร์มาในลักษณะท่าตรงแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นพื้นนุ่มๆเอาไว้วางแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะฉายเข้าใจว่าแบบนี้เลยนะครับสามารถปรับได้เนี่ยครับวางตั้งแบบนี้ฉายขึ้นรู้สึกว่าเขาทำน้ำหนักมาได้ดีนะผมวางท่านี้ก็สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ล้มเอียงไปข้างหน้านะครับเนี่ยโอเคเลยนะสามารถฉายแบบนี้ได้เลยถ้ามองว่าพกพาดีไหมรุ่นนี้เหมาะมากครับที่จะพกพาไปไหนมาไหนนะครับขนาดเล็กๆอย่างนี้เลยเนี่ยครับเป็นสินค้าที่น่าจะพกพาสะดวกเลยทีเดียวนะครับสามารถใส่กระเป๋าใส่ถุงได้นะครับมาดูข้อมูลกันสักหน่อยเขาเขียนไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เขียนเป็นสเปคตรงนี้เขาบอกว่าเป็น LCD projector นะครับแล้วก็ใช้ไฟ AC 100 ถึง 240 โวลต์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED ตามนี้เลยข้อมูลมีไม่มากนะครับใช้ไฟ AC เป็น AC พอร์ต2ขาเสียบเข้าไปแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ต USB เข้าใจว่าคงกลับอีกด้านหนึ่งนี่นะครับเป็นท่านี้เพราะว่า USB กับ HDMI ควรจะอยู่ด้านบนมีช่องที่เป็นช่องเสียบตัวนี้เป็น AUX นะครับ USB แล้วก็ HDMI ตัวนี้เป็นปุ่มเข้าใจว่าเป็นปุ่มกดเปิดปิดนี่แหละครับแล้วก็บริเวณนี้เป็นรับสัญญาณจากรีโมทนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีหนึ่งตรงนี้หมุนได้ปรับได้นะครับปรับตัวเลนเนี่ยครับประมาณนี้นะก็เป็นสินค้าที่ราคาไม่แพงถือว่าถูกสุดในตลาดตอนนี้ก็ได้นะครับแต่ประเด็นคือเขาไม่มีแบรนด์เป็นสินค้า OEM นะครับทางร้านก็เป็นร้านเบ็ดเตล็ดที่มีขายหลายอย่างนะครับผมก็มีสินค้าหลายตัวเลยที่กำลังจะมาแนะนำเป็นสินค้าทางเลือกนะครับราคาไม่แพงก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ต้องลองสอบถามทางร้านค้าเขานะว่ามีประกันเป็นยังไงเงื่อนไขการใช้งานการสั่งซื้อเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ขอแนะนำสินค้าประมาณนี้นะครับก็จะมีเอกสารมีสายไฟเป็นแบบ90องศาครับเข้าใจว่าตรงนี้ก็น่าจะยาวประมาณนะครับเมตร50นะเป็นขากลมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ใช้ได้ปลั๊กทั่วไปตอนนี้ก็แน่นดีแล้วนะครับรีโมทตามนี้ขนาดเล็กๆนะครับก็เท่ากับรีโมทโปรเจคเตอร์ก่อนอันนี้ที่ผมรีวิวไปมีเมาส์ด้วยซึ่งปกติรีโมทพวกนี้จะควบคุมใช้งานทั่วไปครับโปรเจคเตอร์หรือทีวีอยู่แล้วโปรเจคเตอร์ตัวนี้โดยส่วนใหญ่เป็น OS Android แล้วนะครับก็จะเป็นรีโมท Android เหมือนพวก AS Box อะไรประมาณนี้รีโมทก็มีปุ่มปิดเสียงปุ่มเปิดปุ่มกลับไปกลับมาสลับกันนะครับแล้วก็ปุ่มจอแล้วก็ปุ่มควบคุม Back Home ปุ่มเมนูเพิ่มลดเสียงนะครับก็ตามนี้รีโมทขนาดเล็กๆกระชับมือด้านหลังเป็นอินฟราเรดครับส่วนแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ขนาด 3A 2 ก้อนนะครับแบตเตอรี่ไม่มีแถมมาในกล่องนะตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์สมาร์ทโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กส่วนประกอบนะครับก็ตามนี้หยุดคลิปดูได้นะครับถ้าเกิดว่าผมไปเร็วนะโอเคด้านหน้ามีเลนมี Air Injet ก็หมายความว่าเขาดูดลมจากด้านหน้าไปเป่าออกด้านหลังเพื่อระบายความร้อนนะครับตามนี้
รีโมทก็ตามนี้โปรเจคเตอร์ลักษณะของโปรเจคเตอร์ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้เป็น Android นะครับดู YouTube ได้ดู Netflix ได้โอ้ถือว่าจีนทำอะไรแบบนี้ค่อนข้างรวดเร็วครับมีโปรเจคเตอร์ที่สามารถทำราคาได้ถูกมากนะครับตัวนี้เป็นลักษณะการตั้งค่าของเขาเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดไว้ในคลิปนะครับโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น HY 300นะครับเป็น OEM นะตัวนี้ก็มาในนาม AFF Mall เป็นร้าน Export นะครับในการใช้งานก็ง่ายๆเลยเสียบปลั๊กครับผมแนะนำว่าให้หันฝั่ง USB ขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นด้านบนนะถ้าเกิดคุณคว่ำลงท่าเนี่ยมันจะเสียบตัว USB กับ HDMI ยากใช้ท่านี้ดีกว่านะครับเงยขึ้นเล็กน้อยหลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กทั่วไปนะครับรอสักครู่แล้วกดเปิดครับไฟมาแล้วนะครับติดเป็นสีแดงกดเปิดเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินครับมาแล้วประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็จะเริ่มต้นตั้งค่าอยู่ที่ตรงนี้นะครับมาแล้วดูเหมือนว่าไม่ออโต้โฟกัสผมโฟกัสเองนี่นะครับผมกำลังปรับมืออยู่โอเคชัดแจ๋วเลยครับถือว่าไม่เป็นไรไม่ต้องออโต้โฟกัสแต่ว่าผมสามารถปรับความชัดตรงนี้ได้เองนะครับจุดประสงค์ของเราก็คือสามารถที่จะดูบนฉากบนผนังได้ดูจากมือถือหรือตัวนี้เป็นเพลเยอร์ด้วยตัวเองนะครับดูเหมือนว่าเขามี YouTube มี Netflix เรียบร้อยอันนี้เป็น YouTube Google Play HDMI ไฟล์ Setting Application Netflix นะครับผมจะสาธิตเล็กน้อยในการตั้งค่าตอนแรกนะครับลองขึ้นไปดูข้างบนสักนิดหนึ่งกดทางขวาบนได้ไหมไม่ได้ครับตั้งค่าก่อนอื่นเลยนะครับในการใช้งานโปรเจคเตอร์ยอดนิยม HY 300 Pro รุ่นที่วางขายออนไลน์อยู่ก็เริ่มด้วยการเปิดเครื่องเสียบปลั๊กเปิดเครื่องแล้วก็ขึ้นมาหน้านี้เป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับคุณก็ปรับความคมชัดเองด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้นะแล้วหลังจากนั้นเข้ามาที่ตั้งค่าเลยครับตั้งค่าเน็ตเวิร์กนะครับเขาจะค้นหา Wi-Fi รอบๆนะครับเจอ Wi-Fi อยู่ค่อนข้างเยอะเลยเลือกเชื่อมต่อตัวที่สัญญาณแรงสุดนะครับผมจะเชื่อมต่อเขาสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งคลื่น 2.4 และคลื่น 5 กิกนะครับผมจะเชื่อมต่อตัวนี้ขึ้นมาให้ใส่รหัสครับตอนนี้เคอร์เซอร์พร้อมใส่รหัสนะครับก็ดูเหมือนเป็น Android คุณก็สามารถใช้คีย์บอร์ดแล้วก็ควบคุมคล้ายๆ Android เลยนะครับปกติก็ส่วนใหญ่เราก็เล่น YouTube กันนะครับจะทดสอบให้ชมผ่านการดูวิดีโอดู YouTube นะครับโอเคมิชลินมุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนท้องถนนด้วยการออกแบบยางที่ เสียงจะออกเป็นแหลมๆนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยจนเกินความจำเป็นเสียงค่อนข้างดังนะแต่ว่าดังออกเป็นแหลมๆนะครับลำโพงจะไม่ค่อยทุ้มเท่าไหร่เข้าใจว่าเป็นทรงกระบอกก็เลยได้ประมาณนี้นะครับแสงก็โอเคนะสวยดีนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไปฉากใหญ่นะครับโปรเจคเตอร์รุ่นนี้เปิดปิดเครื่องค่อนข้างเร็วนะครับผมจะทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนี้กดปิดนะครับแล้วก็ปิดเนี่ยครับปิดไปแล้วเสียงเงียบแล้วนะครับแล้วผมจะกดเปิดนะเปิดแล้วครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นสมาร์ทโปรเจคเตอร์ขึ้นมาเป็นคางหมูหงายแบบนี้นะครับแล้วก็บูตง่ายๆแบบนี้เลย
พอบูตเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแดชบอร์ดเมื่อสักครู่ครับเป็นแท็บเล็ตกำลังเริ่มต้นนะดูเหมือนจะเป็นแท็บเล็ต OS จริงๆก็เขาคัสตอมมานะครับโอเคพอมาเสร็จแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกไม่ชอบก็ปรับเองก็ได้ครับอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมปรับเองนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วขยับนิดหน่อยรวมทั้งปรับโฟกัสด้วยนี่คือโฟกัสชัดเจนตัวหนังสืออ่านออกนะครับเขาจะกึ่งแมนนวลเล็กน้อยนะครับโอเคเสร็จแล้วก็กดถอยกลับมาครับลองเล่น YouTube ลองทดสอบแสงก่อนเลยครับ 12K HDR ตัวนี้นะครับเรื่องแสงทำได้ดีครับสีสวยสดมากๆชัดดีในที่มืดนะครับทดสอบการ์ตูนครับก็สะดวกดีนะครับสมัยนี้ไม่ต้องพกทีวีบ็อกแล้วพกโปรเจคเตอร์อย่างเดียวฉายเข้าผนังจบเลยครับดูมันสะดวกมากๆเรื่องความเร็วภาพเรื่องหน่วยประมวลผลก็ถือว่าโอเคครับสามารถที่จะฉายภาพเร็วได้ดีรายละเอียดครบส่วนเรื่องแสงและสีก็โอเคนอกจากจะมืดจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวยานอวกาศและพวกนี้ก็สามารถที่จะให้รายละเอียดได้ดีครับแต่คุณต้องปิดแสงรอบข้างให้มืดหน่อยนะครับภาพดวงดาวแล้วก็ภาพเมฆหมอกอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างถือว่าชัดดีครับส่วนภาพธรรมชาติสีสันเสียงโอเคครับเรื่องแสงก็สามารถแยกรายละเอียดได้ดีสีสดมากๆครับความสว่างไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่ก็ให้รายละเอียดได้ดูสดใสดีเรื่องเสียงจะเป็นเสียงออกแหลมๆแข็งๆนะครับเบสเขาไม่มากเท่าไหร่ส่วนเรื่องสีเรื่องความสดใสเรื่องรายละเอียดนี้ถือว่ายกให้เขาเลยครับถือว่าคุ้มค่ามากๆกับโปรเจคเตอร์ LED ตัวนี้นะครับสังเกตดูภาพของน้ำไหลนะครับรายละเอียดครบเรื่องความคมชัดของภาพนี่ก็โอเคครับไม่มีย้วยเหมือนเขาประมวลผลเร็วครับลองสังเกตดูรายละเอียดพวกสีสันทำได้ไม่เลวไม่แพ้โปรเจคเตอร์ราคาแพงเลยครับเรื่องแสงสีในที่มืดก็ทำออกมาได้โอเคแต่คุณต้องปิดไฟรอบๆบริเวณให้มืดนะครับเขาจะให้รายละเอียดแสงที่สวยงามดีครับด้วยลักษณะการออกแบบที่เป็นทรงกระบอกแล้วก็มีขาตั้งในตัวแบบนี้นะครับคุณสามารถวางไว้บนพื้นหรือบนเก้าอี้บนโต๊ะก็แล้วแต่ได้หมดเลยสามารถที่จะให้ภาพกว้างกรณีที่คุณวางบนพื้นคุณก็จะได้ภาพขนาดใหญ่ขึ้นบนเพดานนะครับต้องเป็นเพดานเรียบตามปกตินะผมวางบนพื้นแบบนี้ผมก็สามารถที่จะส่องบนเพดานได้ภาพที่ขึ้นบนเพดานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะได้ภาพที่ขนาดใหญ่ขึ้นเป็นขนาดใหญ่มากนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นสังเกตดูเทียบกับพัดลมนะครับคุณก็จะได้ภาพแบบนี้แล้วก็แสงสามารถที่จะเห็นในขณะที่ผมยังเปิดไฟอยู่นะนี่นะครับตอนนี้ผมปิดไฟแล้วสังเกตดูก็จะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดนะครับแต่ก็จะแสงสว่างไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็เป็นขนาดเล็กนะถือว่าโอเคในมุมของราคาเทียบกับคุณภาพนะครับ
ตอนนี้โปรเจคเตอร์ทำงานอยู่นะครับลองมาฟังเสียงกันบ้างว่าเสียงดังแค่ไหนเสียงจะดังไม่มากนะครับตอนนี้ก็ผมอยู่ใกล้ๆนะถือว่าเบากว่าหลายๆยี่ห้อนะครับโดยมาตรฐานก็ประมาณนี้แต่จะมีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาระบายความร้อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับความร้อนก็จะถูกเป่าลงมาด้านล่างจริงๆถ้าจะให้ดีที่สุดนะควรจะมีการระบายความร้อนที่ขึ้นด้านบนน่าจะช่วยได้เยอะนะครับพอเป่าลงด้านล่างเนี่ยพอความร้อนลงมาตรงนี้ความร้อนก็จะลอยขึ้นมามันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันยังร้อนอยู่ฉะนั้นเวลาใช้งานควรจะมีพัดลมเปิดสักหน่อยให้ลมโกรกลมผ่านนะครับโดยรวมแล้ว Ultra HD Projector รุ่นนี้ถือว่าราคาไม่แพงแล้วก็เทียบกับความคุ้มค่าแล้วอยู่ในระดับที่โอเคนะครับอาจจะไม่ได้สเปคสูงมากถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆในตลาดแล้วเนี่ยถือว่าราคาถูกสุดนะครับใช้งานได้จริงแต่คุณก็ต้องปรับแมนนวลนิดหน่อยเขาจะไม่ออโต้โฟกัสนะครับจะต้องปรับตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยุ่งยากนะครับสามารถปรับได้ตามที่ผมแนะนำไปส่วนอื่นๆก็จะมีเรื่องของเสียงครับเสียงตัวนี้จะเป็นออกแหลมๆไม่ได้ทุ้มเวลาเปิดเพลงเนี่ยเราจะไม่ได้อรรถรสในการฟังเพลงเท่าไหร่นะครับแต่คุณก็สามารถหาลำโพงบลูทูธหรือหา AUX มาต่อเพื่อออกเครื่องเสียงใหญ่ได้นะครับในมุมมองผมหลังจากที่ใช้งานมาทดสอบมาถือว่าเป็นสินค้าที่น่าพกพามากๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้สเปคดีมากมายราคาแพงแต่ก็ใช้งานได้จริงสามารถที่จะพกพาไปเที่ยวได้ด้วยนะครับแล้วก็เอามาต่อปลั๊กเสียบไฟฉายแล้วก็เขามีเพลเยอร์ในตัวสามารถเชื่อม Wi-Fi แล้วก็เล่น YouTube เล่นอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับในราคาแค่ 1,350 ถึง 1,400 นะมีขายมากมายในร้านค้าออนไลน์ผมจะใส่ลิงก์ของสินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูร้านที่โปรโมชั่นดีราคาถูกด้วยโดยวัสดุเท่าที่ผมสัมผัสมาก็รู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องทนุถนอมอะไรมากมายนะครับคุณก็แค่ปรับขาให้ตรงแบบนี้นะครับสามารถใส่ถุงผ้าหรือใส่กล่องเดิมของเขาเนี่ยแล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายๆนะครับด้วยลักษณะของการออกแบบมาเป็นทรงกระบอกแล้วก็คุณภาพก็โอเคดีแต่ผมไม่แน่ใจอายุการใช้งานนะพอเรื่องความร้อนเรื่องการใช้งานเรื่องการกระแทกพกพาไปไหนมาไหนบ่อยๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอายุการใช้งานจะเป็นยังไงด้วยความที่เขาเป็นสินค้า OEM นะครับตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ตีแบรนด์อย่างชัดเจนลองเลือกดูนะครับว่าสามารถที่จะเช็คประกันได้ไหมแล้วก็ความรับผิดชอบรวมถึงเงื่อนไขต่างๆเป็นยังไงบ้างผมเอาสินค้าจากร้าน Export มารีวิวให้ชมนะครับเป็นสินค้าทางเลือกนะท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะสอนแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับสินค้าหน้าตาเดียวกันแบบนี้เป็นทรงกระบอกแบบนี้ก็มีขายเยอะมากนะครับคุณค้นเลยใน Lazada และ Shopee เพียบเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ